hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today, it is now the 5th episode sa pagpapatuloy nga natin ng ating pagre-react. Dito lang yan sa We Are series tonight. Charot. Diba? Parang tanga na naman si Nate. Kung maalala nga natin, diba, nung previous episode, nakita natin kung paano nga ba nagawang tulungan ni Tan si Kao Fang o si Fang sa school project nito or sa project nga pala nito, no. Nakita rin natin kung paano nga ba naging mas papansin, o mas nagpapansin si Towie kay Q, di ba? Pero mas nasaksihan pa natin dito yung paglalapit pa nila, no? Yung paglalapit pa ng loob nila pareho, no, ni Pim at saka ni Foom sa kwento. Kasi kung maalala talaga natin, grabe yung ginawa talaga ni di ba? Grabe yung ginawa talaga ni Foom kay Pim, di ba? Kaya syempre sumabog din naman on the other side itong si Pim. Pero alam nyo ba na habang sila'y nandun sa isang tindahan ng pagkain o sa isang parang parang restaurant, parang gano'n, no? O, ewan ko kung anong tawag doon. Ayun, nagpakatanga naman yung isa kasi nga nagpabibo, naparami pa yung chili powder. So good luck. Kaya ang nangyari talaga talagang tinouch ang labi. Kaya, ayan. So, ang tanong, nasa reconciliation process na nga ba talaga ang kwentong ito? Tara na, simulan na natin ang ating pagre-react sa unang bahagi ng episode na ito. In 3, 2, and 1, let's play! ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมฟ้างฝากมาให้บอกว่าขอบคุณเรื่องเมื่อวานมองอะไรเนี่ยก็เต้ยเห็นพี่คิวชอบใส่หูฟังตลอดเลยเต้ยอยากรู้ว่าพี่คิวฟังเพลงอะไรหรอวันหลังอะถ้ากลับไม่ไหวอะโทรมาทำไงก็จะกลับบ้านไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกูไปส่ง กูว่าจะถามตั้งนานแล้ววันนั้นมึงมาส่งกูใช่ปะจำได้แล้วถามทำไมแล้วมึงจำได้ไหมว่าวันนั้นมึงพูดอะไรกับกูบ้าง Siyempre hindi niya maalala yun kasi lasing siya unless talagang naalala niya. ตามึงก็สวย Anong meron? มึงก็ Kissable vibe, kissable. Hala, feel din niya yung moment. Ay! Chang! Nandiyan ka pala, Chang! จอดรถอยู่หน้าบ้าน นะครับ สวัสดีจ้าใจดีจังเลยนะจ๊ะมาส่งน้องพิมด้วยอ่ะ ใจดี ถ้างั้นผมขอ เข้าไปดื่มน้ำดื่มข้างก่อนเหรอจ๊ะ ไม่เป็นไรครับผมแค่มาส่งพิมพ์เฉยๆครับ อ๋อโอเคจ้ะขับรถดีนะครับ สวัสดีครับ จ้าสวัสดีจ้ะ Muntik na day Ito naman kasi si tita. Si auntie naman masyado nangialam ng buhay. Diba? Almost a Kiss. Part 1 pa lang yan, ha? น้องพิม It's almost a kiss. เมื่อกี้นั่งอยู่ในรถอ่ะคุยอะไรกันตั้งนาน Yun lang. What's เปิดอะไร up? อามาส่งตั้งนานแล้วน้องพิมยังไม่สนใจอาเลยอ่ะ O, diba?
They were looking so innocent, no? Dun sa mga nangyaring to.คิดไหนของมึงวะ Huli! กูก็กำลังคิดถึงเรื่องตลกอยู่ไง เรื่องเพื่อนคนนั้นใช่ไหม ไม่ใช่อะไรของมึงวะ อย่า พูดถึงใครอยู่หรอ พูดมันยิ่งถึงใคร Tao. ก็บอกแล้วว่าคิดถึงเรื่องตลกอยู่ กินข้าวได้ละ มีฟ้างอะ thank you Na talagang ano ha? แล้วนี่มึงยังไม่เลิกเล่นเกมอีกหรอ อยู่กันมาตั้งแต่มัธยม มึงเคยเห็นมันห่างมือถือปะล่ะ ชนะแล้วว่ะเอ้าว่าง มาด้วยเหรอ Yan. ฟ้าง Sa pa. ทำได้ทำไมอ่ะ มันไม่ได้ไปเรียนเมืองนอกอะนะ กูรู้ได้ไง ก็วันก่อนอะกูเจอมันที่ศิลปกรรมมอเราเนี่ยแหละ ไอ้เต้ยที่เรียนโรงเรียนเดียวกับเราใช่ปะ เออ อย่างนี้ต้องไปหามันหน่อยละยังอยู่ไทยต่อไม่มาบอกกูสักค กูว่ามันไปละ ำได้ยินมาว่าศิลปกรรมมีจัดงานแกวอ่ะ ไปกันปะ Ooh. ก็คืองานที่นิสิตอ่ะ เอาผลงานตัวเองมาจัดแสดงไง ไปดิ มึงสนใจงานอะไรอย่างงี้ได้เหรอวะ Huli. And, ก็ไปหาไอ้เต้ยไง sabay si Towie. Si Towie yung idadahilan mo. Pero gusto mo makita, ha? Kaloka ka, ha? Pero gusto niya makita si ano pangalan nun? Si Pim. Oh, diba? Luka-luka ng Luka-luka ng taon dahil. Oh, ito muna tayo, guys. ไม่ต้องมีอะไรมาพาหรือมาตาม ทุกวินาทีที่มีฉันมีความหมายถึงแม้จะพบกำแพงปัญหาอีกมากมายไม่มีอะไรจะทำให้ฉันกลัวจากนี้เราขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันตลอดวันขอแค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวันไว้แม้เจอสิ่งใดก็ตามหากมีเธอทำให้ฉันเท่านั้นพอแค่เรามีเรา Ito na. Oh, ito na nga tayo. Oh, ano na. นี่กูว่าตรงนี้ กูว่านะ มึงน่าจะไล่ระดับสีอ่อนเข้มน้อยไปอ่ะ เหมือนว่าสีอ่อนกับเข้มมันยังไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะ จริงว่ะ นี่ มึงจะเป็นเทพอีกคนแล้วเหรอเนี่ยฮะ Mukhang may napamanahan si ano ah. Si Q ah. ไม่มีเรียนนะครับ พวกมึงอะทำอะไร อ๋อพอดีพวกผมมีเรียนมาวิ่งตอนบ่ายครับเลยเอางานเก่ามาดูว่าคนแก้ตัวไหนกูบ้าง กูว่ามึงลงน้ำหนักเบาไปนะ เฮียมึงเป็นเก่งไว้เต้ย พอดีก่อนหน้าเนี่ยครับ ไอ้เต้ยมันพูดเหมือนพี่คิวเป้เลยอ่ะ ดูงานคนอื่นไปแล้วเนี่ย ก็หัดพัฒนางานตัวเองบ้างนะ รู้แล้ว Yun นะ lang. เดี๋ยวพี่ไปเรียนก่อน เจอกัน Uh-oh. Oh no. ไม่มีเรียนนะคิว Hala, kinuha yung kay Q. เนี่ยแต่ละคนก็น่าจะมีศิลปินที่ชื่นชอบใช่ไหมครับงั้นงานถัดไปนะครับ อาจารย์ให้ทุกคนเนี่ยหยิบผลงานของศิลปินที่ชอบมานำมาตีความใหม่ และใช้เทคนิคใหม่ให้เป็นงานตัวเองขึ้นมา โอ้ตา เอานะส่วนใครนะครับที่ไม่มีศิลปินที่ชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็หยิบผลงานที่ชอบมาทำเหมือนกันแล้วกันนะแล้วเหมือนเดิมสเก็ตภาพแล้วมาคุยกับผมก่อนลงงานจริงนะตามนี้สบายครับทุกคน ค่ะ
Oh, stress. ไปก่อนนะ เฮ้ย ไปไหน คิว อะ Dadalhin niya kay Towie. ฟิตแตกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวมึงยืมดินสอก่อนก็ได้พี่คิวนี่เขาก็ขยันแกล้งมึงดีเนาะ นี่ Mm. ใส่ดีเลยเฮ้ย Ay, nagkakindatan lang yan. Wow! So kaya siya hindi nakikinig panigurado sa prof. Oo. วาดอะไรอยู่หรอเขาให้เลือกรูปของศิลปินที่ชอบเพราะว่าการได้เป็นศิลปินคนเปิดใครสักคนนี่ดีจังเนาะ มึงทำความสะอาดห้องให้กูหน่อยดิ มึงจะเอาแบบนี้ใช่ไหม โอ๊ยกูทำงานบ้าน โอ๊ย What? Anong meron? Oh my gosh. Ang lupet. First part pa lang yun ha. First of 4 tayo dito. Dito sa mga susunod na mga happenings. Alam nyo guys, ang hirap mag-anggulo ng camera. Naninibago tuloy ako sa anggulo na to. By the way, highway. Pero in fairness, no, may gagawing art exhibit ba yun? Or art gallery? 'Di ba ang fine arts department or fine arts course, 'di ba? Pero kung makikita natin dito sa mga ginawa ni Q at saka ni Towie, 'di ba? There has something to do with what happened, 'di ba? Right after the alam mo yun, parang napansin nga yung sa pencil, alam niyo. Sorry. Diba, yun talagang napansin ko rin talaga yung sa pencil talaga. Even nung previous episode, napansin yan eh. Yung sa lapis na yun. By the way, highway, let's continue the second story or the second part dahil, magkaka-pillow fight na, baka may mangyari pa. In 3, 2, and 1, let's play.จานโพไม่งสั่งงานยากชิบหายเลยที่เลือกศิลปินคนโปรดกูยังเลือกไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวเดดไลน์สมองก็เล่นเองอะว่าแต่ไอคิวแม่งเป็นของมันวะ ไม่รู้มันหายหัวไปนานแล้ว ทำไมผมแม่งวะใครนั่นดิอะไรของมึงวะไปไหนใครอะแฟนพี่ของไม่รู้ว่ะแล้ว hindi pa niya boyfriend yan ah. ก็ไล่มึงมาทำหน้าที่มึงไงรีบขึ้นรถมาดิ Nako, nang istorbo ka na naman ng oras na may oras ha. At anong gagawin nila? Diba? Ito tayo. Thank you and Towie tayo. Ngăn mày đó. Ừ. เรื่องดินสอขอบคุณนะครับพี่คิวOkay. วาดอะไรอยู่หรอ งานใหม่ของอาจารย์โปอ่ะเขาให้เลือกรูปของศิลปินที่ชอบมาวาดแล้วก็ตีความเนี่ย การได้เป็นศิลปินคนโปรดของใครสักคนนี่ดีจังเนาะ ไร้สาระหรอก Yun lang.
Pero deep inside, na-gets niya yon. Hindi, imposibleng hindi niya na-gets yon. Mm. Ba't ako sayo ng sayaw? Background music lang yun, ha? Oo. May kalokohan na naman tong gagawin. Mm. สรุปว่าให้กูมาทำอะไรนะมึงทำความสะอาดห้องให้กูหน่อยดิกูรู้สึกว่าห้องกูมันค่อนข้างรกว่ะ อืม กูหมายถึงกูว่าฝุ่นมันเยอะอะแต่มันเล็กมันคงมองไม่เห็นอยู่แล้วยังไงก็ทำความสะอาดให้หน่อยแล้วกันนะเอาให้สะอาดเลยกูไปนอนก่อนนู่นไปเช็ดโต๊ะด้วยฝุ่นโคตรเยอะเอ้ามองอะไรอะรีบไปทำแล้ว Talagang ang bossy niya. Tingnan mo, tingnan mo. Tamo, may vacuum pala. ไม่อยู่ที่อย่างนี้จะดูทีวีเนี่ยกูบอกว่าตรงนี้สะอาดแล้วกูจะดูทีวีที่มีตั้งเยอะตั้งแยะกูดูตรงนี้มานานแล้วนะ Oh my gosh. ตัวอะไรอ่ะตุ๊กตาไงไม่รู้จักอ่ะคนอย่างมึงเนี่ยนะเล่นตุ๊กตาไม่ต้องพูดมากไปดูคุณนู้น Talagang ano siya, no? Utos ng Ayan! อะไรของมึงเหรอฮะ ไล่ฝุ่นไง ถ้ามึงจะไล่ฝุ่นนะ Nangaasar siya eh. Ayan. Pillow fight na po yan. Pillow fight na po. Nasasaksihan po natin ngayon ng pillow fight na po yan. Ayan. Ay. Ay! Oh my! Ano ba naman yung mga unan, mga barrier? Oh no! โทษทีมึง คือกูกับไอ้มิกไม่รู้ว่ามึงมีแขกอยู่งั้นเดี๋ยวกูมาใหม่วันหลังแล้วกันนะ เฮ้ยไม่เก่งเลย ไม่เป็นไร อยู่กันเลยพอดีจะกลับละ Oh, yung bag mo, yung bag mo! Yung bag mo na iwan mo! Yung bag mo na iwan mo! แล้วกูยังไม่บอกก่อนว่าจะมา เอ้าปกติกูไม่เห็นต้องบอกมึงเลย Hala, yung bag niya na iwan niyo. Pero kasama niyo yung phone niya. เดี๋ยวมึงส่งให้กูโอ้ยของมะเขือเทศหน่อยดิกูให้มึงไปแล้วอ่ะนี่ไงกูของมึงมา กูลืมหยิบกระเป๋ามา ภูมิ มึงจะรอไหม เฮ้ยภูมิ รอดิ ในกระเป๋ามีรายงานที่ต้องส่งพรุ่งนี้ รู้แล้ว ไม่รอเบียร์ส่งมา พวกนี้โตกว่ามึงเล่นเกมอะไรกันวะเนี่ย Oo. yes Grabe siya. ผ่านแล้วอะต่อปะ วันนี้กูเหนื่อยแล้วว่ะทำไม่ได้กันวันหลังกันปะ อะไรอ่ะให้มึงเหนื่อยแล้วเหรอปกติมึงเล่นกูอยู่เช้านี่ คือวันนี้กูรู้สึกอย่างเดียวอ่ะวันแรกวันหลัง Mm. กูสัญญาแล้วว่า Pagod na siya, nakipaglaro pa siya doon kay kay Pim kanina eh. Mm. เอางั้นก็ได้ไป Game addict talaga yung isa eh, no? Mm-mm. I forgot that name, promise.
Kamuntikana na. Isa pa. O, saan ka pupunta? Ay. Oh, shoot. Naghintay ng kay tagal sa ano, ha? เพื่อนกลับกันแล้วเหรอคือ กูไม่คิดว่ามันจะมากันนะ Mhm. เหรอ แต่ว่า มึงไม่โกรธกูใช่ปะกูไม่ได้ตั้งใจนะ แต่มึงจะโกรธกูได้ไงวะ ก็มึงเป็นเบ๊กูนี่ Yan. Ugali mo na naman มึ eh. งกลับมาแล้วนะมึงก็รีบไปทำความสะอาดแล้วกัน อะไรของมึงวันเนี้ย Katorpe mo naman. Diba? Pakatorpe ka na naman. กูหิวข้าวว่ะทำอะไรให้กินหน่อยดิ มึงก็รู้กูทำกับข้าวไม่ได้ ครั้งที่แล้วมึงก็เห็นฝีมือกูแล้ว ยังจะให้ทำอีก คราวนี้มึงก็ทำเมนูอื่นสิเห็นดูยินก็มีของให้ทำอยู่อ่ะมึงทำได้เว้ย Cooking skills na naman to. Uy, ano yung niluluto mo, anak? Anak, what are you cooking, anak? Anak, anong pinagagagawa mo ba? Ano niluluto mo, anak? แล้วในตู้มึงก็มีอยู่แค่นี้ด้วย ลองกินดู Parang bigla siya nag-soft tone, di ba? Yung soft na voice niya. จริงๆก็ไม่ได้ไงอ่ะโคตรเค็มเลยฟังมึงกินเถอะมึงเฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ทำอะไรเขาไปทิ้งไงมึงกินได้เหรอมึงกินได้มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นมึงวางเลย Aba, ang bato mo ang may problema dyan. Pero napansin ko rin to, ha? Yung bigla siyang nagbago. Oo. Right after that kiss. No? Parang nagbago siya bigla eh. คนบ้าอะไรดูดีดูร้ายอย่างกับผีเข้าเลย Sabi na eh. Makakatulog to eh. Oo. Up, stretch. Stretch pa more. Ay, ang sarap ng tulog sa higaan, sir. สบายเลยนะมึงปล่อยกูเมื่อยอยู่ข้างนอก
Hala! Shoot ka ginising mo. Ayoko tumingin, mahawa ako. Charot lang. Mahawa ako sa antok. Hindi, sa totoo lang nahawa ako lately sa mga hikab. Kaya 'di ba ako minsan nahihikab din ako. Kasi pag nakikita ko yung sarili ko sa monitor, yung hikab na yon, parang pangit pala humikab ni Nate. Talagang ikaw na ang gumagawa ng paraan, friend, ah. Ayaw mong itabi sa'yo? นี่พรุ่งนี้เล่นดนตรีคุณรอดูปะไม่อ้าวนี่มีกระทงกันเดียวเหรอ รอด้วยกันนะฟังเราส่งเสียงให้หน่อยได้ไหม Ito na. Ito na nga, no? Kasi naman talaga, bakit mo kailangan pabayaang tulog yung isang tao, di ba? Kasi di ba common sa mga story din yung sinasamahan, di ba, yung kanilang sa pagtulog, di ba? Ako kasi never ko pang na-experience yung makatulog kasi I have my personal time. Unless pwede ako matulog, for example, nung high school ako sa classroom. Nung nag-college ako, nakatulog din ako sa Masscom lab. Oo, proud ako doon, nakatulog pa ako doon. Oo, pero kasi syempre, 'di ba, nung nag-pandemic tayo, saan tayo madalas matulog? Sa bahay. Kasi bakit? Bawal lumabas. Pero alam niyo yun, talagang nagawa talaga ni Fum, 'di ba, na i-set aside for a while si Pim. That's why si Pim para siyang nagpa-relax talaga sa swimming pool talaga, 'di ba? Na kahit yung legs, o sabihin kahit yung legs dun sa part na yon, talagang he needs to cool himself down eh. Well, sa iba daw nakakatulong daw yon, yung pag-cool down ng mga. Pero ang bawi lang talaga nun, antok talaga siya eh. Oh. By the way, Highway, it's Loy Kratong 2023 in the story. So, ano nga ba yung significant ng particulate the story na ito towards the final part eh? Kasi kung ano yung magiging outlook nito, magiging outlook na rin siya mamaya dun sa part 4 eh, 'di ba? Pero yun, sa nakita rin natin kanina dito, may new assignment silang gagawin. 'Di ba? Sina Q, sino pa nga ba? Si Q, si Pim, 'di ba? Na all about the characters, 'di ba? O parang all about the artist, 'di ba? Yung diba? Sabi sa inyo, kaya yung tingnan yung sarili ko sa monitor eh. Kasi maski ako nahihikab din talaga ako. Kaya lang nakita kong humikab si Pim, nahahawa talaga ako nang wala sa oras. Diba? By the way, Highway, before anything else, let's continue the story. Dito lang yan sa pagpapatuloy ng We Are series. It's the 3rd part. Tara na, let's go. It's Loy Kratong 2023 story in 3, 2, and 1. Let's play. Hello, ว่าไงมึง วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง อะไรของมึงเนี่ย ลอยกระทงไงวันนี้วันลอยกระทง ลอยกระทงไม่เอากูไม่ลอยกูไม่ไปไหน เจอกันตอนเย็นธีม ไม่เอา สไลด์ กูบอกว่ากูไม่ไปไอคิว Ayun.
Ayun. Hindi makatanggi tuloy si Pim. O, ito si Boy Kain, o. Sabi na yung kumain. เมื่อไหร่จะเลิกกัน Talaga naman to si Pan. บ่นแต่มึงก็ใส่เนาะ ทำไมวะมาเป็นแก๊งก็ต้องใส่กันเป็นแก๊งดิเท่เดียว ได้แทนนะ ไปเป็นทูตสัมพันธไมตรีอยู่อะนู่นนี่มานู่นแล้วล่ะโอ้โห Hi my friend นึกว่าโฟคิง แน่นอน แก๊งพี่เท่ไปน้องอ่ะจะแนะนำให้ นี่ไอ้ภูมิ พวกมึงน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ส่วนนี้ไอเบียร์กับไอมิก เพื่อนที่วิศวะของกู ส่วนนี้ข้าวฟ่าง พี่ชายภูมิ อนาคตแฟนกู ครับ เฮ้ยไม่ต้องว่าตอนนี้เรียนรุ่นเดียวกันแล้วถือว่าเป็นเพื่อนกันแล้วอ้าวพูดเองนะใจเย็นเพื่อนคิวใจเย็นเพื่อนวันนี้กูมีเล่นดนตรีนะมึงรอดูป่ะไม่อ้าวอยากเล่น Tamo. ไม่อยากเล่นนะไม่ได้เล่นนะเจอหน้าจริงความคิดที่ดีฟ่างเป็นไดเรกเตอร์ โอ้โหอะไรเนี่ย Tamo iniwan talaga yung mga kaibigan. จริงกูป่ะ ดิกูถูกใจมึงวายฟัง เฮ้ย ไปกันเถอะสหาย ไปเว้ยสหาย O, compadre. รอด้วย At ang naiwan, ang double P. ไป นี่มึงลากกูมาทำไมเนี่ย เอาก็มาเดินเที่ยวงานไงเนี่ย แล้วมึงไม่คิดว่ากูอยากไปกับคนอื่นมั้งเหรอ อ้าว Oh. ไม่อ่ะไม่อยากเดินด้วยกันเหรออ่ะแล้วจะพาไปไหนอ่ะ พาไปดิ งั้นไปซื้อกระทงกันปะไป Diba? ซื้อกระทงกันดีกว่า Libreng higit. Krasong. Ayun, it's krasong. เอานี่ครับ อันเดียวเหรอคะ ครับไปลอยกระทงกันเร็ว ไม่รอเลยนะ Ayan. โอ้ย แล้วมาลอยตอนนี้เลยเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวตอนดึกคนมันเยอะอ่ะ แล้วตอนนี้คนน้อย แล้วนี่มีกระทงกันเดียวเหรอ Ayan. ไปด้วยกันนะ Sa bagay kasi yung pag-float ng krasong according to the stories, common sa gabi eh. Pero kasi syempre, since marami even the tourists, I think, diba, yung nagjo-join sa Loy Krasong na yan, diba, ng silence. So, diba, kaya, kung ano man ang hiling talaga, ito ha, mabalik tayo sa story, kung ano man ang hiling ni Fang at ni Tanya na nga alamin natin. Ano nga ba yung kahilingan, 'di ba, na kanilang na kanilang sinambit sa kanilang mga isip, taray. Talaga naman. Pasulyap-sulyap tingin, oh. เรา แฟนกันนะ What? คือกูชอบมึงอ่ะ เราเป็นฮะ ก็บอกว่าตกลงไง Ito ko kinilig! Ayan. Dating pa lang ha, dating pa lang. ขอจับมือหน่อยได้ไหม
Nag-holding hands na. Oh my gosh, Lol! Sana all! Charot lang. ต่อไปเรียกข้างว่า Hoy, ang speed. Ang speed naman yan. แสดงที่มันเข้าตาไม่เท่าเธอที่ยิ้มมา Pikon! Huli mo yung pik ako. Charot. Huh? Hoy, teka lang ha. เดี๋ยวแล้วกันเดี๋ยวคุณเห็น Pakipot pa to pero ang cute ha. May isang kahilingan na naman po ang natupad. Oh my gosh. งั้นเที่ยวให้สนุกนะ Katuwa ang story. ไอ้มิกมองเพื่อนกูแปลกๆนะ เอาเพื่อนน่ารักนี่ไง ฮัลโหลครับฟ้า วันนี้อยู่งานลอยกระทงอ่ะวันนี้ก็มากับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันวันอื่นนะ Mga marites. มีแต่ผู้หญิงนอนแล้วนี่ต้องทำต่อมันกูเห็นทุกคนแล้วเนี่ยมึงก็เวอร์เกินในปัน ช่างหัวเพื่อนเชนดีกว่า เราไปเที่ยวกันดีกว่าสหายมิก งานนี้มีอะไรน่าสนใจมากมาย เดี๋ยวเวลาเพื่อนคิวขึ้นแสดง เราจักไม่ได้เดินเล่นกันนักนะมึงจะใช้คำโบราณกันทำไมเนี่ย เอาก็นี่มันงานลอยกระทงยังไงแล้วเพื่อนเชน เราไปเที่ยวกันเถอะของเพื่อนของข้า ไปกันสหายมิก Compadre. Diba? Ang dami nangyari in just one day. I-analyze lang natin ng mabilis since we have more time. I-analyze lang natin ng mabuti. Bakit ang bilis naging magkumpadre bigla ni Mick at saka ni Pan? Diba? Ang bilis-bilis, super speed. Diba? Yung parang kakakita mo palang kakakilala. Oy, pare! Diba? Ay, mare! Anong meron dyan sa kanto? Diba? Ay, mare! Ano na? Diba? Ang daming nangyari in a very speed way. Oo, diba napansin nyo? Napansin natin kanina yung kay Tan at saka kay Fan that they started dating. They were just started on dating. Diba? Sila yung una pa lang. Sila yung unang nagde-date, di ba? Paki-correct. Sila pa lang yung unang dating sa story na to ha. Sila pa lang. Pero ang mas mabilis dito yung wala pang kalahating oras. Pare ang tawag. Pare. Naging magkumpare na sila kagad si Mick at saka si di ba? Si Pan. By the way, highway, let's continue the story. เบียร์ไปเพื่อนเชนไป O, tamo mga kumpare! Pwedeมึงคนนะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ละ50 150นะครับ Ay, น่ารักปะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ยเสื้อสวยดี more of a stuffed toys talaga siya. Hmm. เฮียพิมพ์เฮียพู เต้ยมางานนี้ด้วยเหรอ ใช่ แล้วนี่พี่พิมพ์กับเชฟภูมิมาด้วยกันอีกแล้ว ไหนบอกไงว่าไม่ได้เป็นแฟนกันอะ โอ้ย มาหลายคนเว้ย Hala ka. คนมันแยกย้าย Tinatali หมด ka อะ ni Tinatali ni Towie. วันนี้นี่พี่คิวเล่นดนตรีด้วยเหรอ ใช่ แต่ดูทรงน่าจะอีกสักพักอะ แล้วนี่เฮียจะไปไหนกันอะ ไม่ได้มีอะไรอะเดินวนรอบๆไป งั้นไปคณะเรากันเอาเฮียภูมิไปด้วยเอานี่เลย O, diba? Palahatak to eh. เอ้าพี่พิมพ์ว่าวันหนึ่งหยิบเลยอ๋อแต่ว่ากูไม่ได้เอาเงินสดมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง เฮียภูมินี่ใจดีตลอดเลย
งั้นเฮียภูมิซื้อให้เฮียพีมด้วยดิ เอ้ยไม่เป็นไร Dali na, pampalubag loob na yan. Pampalubag loob daw. Pero nafi-figure ni ano pangalan ni Towieเอาพวกมึงเร็วดิอย่าบ้างเอ้าไอ้เต้ยผมเต้ยเสียทรงหมด แค่นี้มันไม่เท่ากับที่มึงไม่ยอมติดต่อพวกกูมาหรอก ตอนนั้นให้ภูมิไปหาที่บ้านก็ไม่เจอใคร แต่ว่าเต้ยก็มาให้เห็นหน้าแล้วนี่อุ้ยสวัสดีครับเฮียเบียร์เฮียนิกไงไม่เจอกันนานนะ นี่พวกมึงรู้จักกันด้วยเหรอสิ ไอ้เติ้ลเป็นเด็กบ้านกู บอกเลยว่านี่รวมตัวคนสปอยเตอร์ ครับ ไปพวกมึงไอคิวจะได้แล้วไปดูใกล้ปะไปเร็วคิดพิมพ์แล้ว เฮ้ยโอ้ยเต้ย ข้างเราไปดูข้างหน้า สวัสดีครับพวกเราวงฟันนะครับผมถ้าเกิดพร้อมจะไปสนุกกับพวกเราแล้วนะครับส่งเสียงให้หน่อยได้ไหม Ma-echo na naman tayo. รู้ว่ารักมันเป็นยังไงที่ฝันใช่ไหมที่ได้เจอเธอที่ได้เจอข้างกายเรากับฝัน Oh my gosh, familiar siya. Familiar yung kanta. Parang yung A Bossa na Babe. A Bossa na Babe. Theme song. Ang energetic ko dito Sige. Diba? Tama ba? May hakap. Ay. Ay.นี่จะพากูไปไหนเนี่ย Ay. Meanwhile. อันนี้ไม่ใช่ลานลอยกระทงเหรอ ตามกูมาไป ไม่มีเธอไม่ได้อีกแล้วมีเธอนี่แหละดี Oh, sabi na A Bossa na Babe. More. ไปก็ไป เต้ยขอลอยกับพี่คิวได้ไหม ทำอะไรก็ท คนอย่างมึงเนี่ยนะมาเที่ยวงานวัด เฮ้ย เอาไปดิ ขอบคุณนะ Grabe ito yung mga progress na nakita natin dito sa story na ito Number 1, naging magkumpadre bigla naging magkumpare si Beer, si Mick, tapos si Pan at saka si Chain. Ayun, di ba? Ito yung pinakamabilis na magkumpadre sa loob lamang ng isang araw. Ito rin ang nasaksihan din natin na pinakamabilis na pagsasabi ng oo, 'di ba? Sa pagitan nga ni sino nga ba 'to ni Fang at saka ni Tan, 'di ba? And this was just as what we've said and that's what we've seen, 'di ba, na ito pa lang, ito na, nagde-date na sila ngayon, sabihin na natin, di ba? And then congratulations. Dating pa lang yan palibasa kasi gustong-gusto talaga ni di ba? Gustong-gusto talaga ni ano pangalan niya nito, Day? Ni Tan talaga si Fang, di ba? Dito sa buong story na ito.
And they were, again, it was so fast talaga, napaka-speedy. Ika nga, di ba? Dito sa nasaksihan natin na kwento ko ito. By the way, highway guys, before anything else, let's continue the final part before we go to the garage. Ibig sabihin lang nun, gagarahe na tayo maya-maya lamang. Kaya tara na, simulan na natin ang ating pagre-react. In 3, 2, and 1, let's play! Ito pa rin ang pagpapatuloy ng Loy Krathong Fair. Ayan. อะไร คนอย่างมึงเนี่ยนะมาเที่ยวงานวัด ทำไมหน้ากลุ่มคนเข้าวัดไม่ได้อะถ้ากูเข้าวัดไม่ได้อะมึงก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ Ayun, nanisip แต่ pa. วันนี้วันดีกูจะไปเที่ยวไหนก็ได้มึงไม่ต้องทำงานให้กู พูดแล้วนะ งั้นไปเที่ยวกัน And what they were supposed to do. Di ba? Ano kayang gagawin nila dito sa moment na ito? Hoy! Ooh. นั่นอะไรเนี่ยโอ้เฮ้ย Take note hindi siya slave sa moment na to. Ang tawag ata dyan is not popsicle. Popsicle ba yan? Or parang ice pop, parang gano'n. Nanlalagkit ang tingin. Kalupit. อ่อนว่ะเดี๋ยวมึงดูกูนะ โอ้มาเชี่ยมึงเก่งจริงนะเนี่ยเก่งกว่าไอ้แทนอีก พี่ครับงั้นผมเอาตุ๊กตาควายสีขาวตัวนั้นครับ Buffalo doll. So may panibago na naman siyang doll. มันมึงดีว่ะ หลอกด่ากูปะเนี่ย Mukha siyang buffalo, ganon. เนี่ยดูดิ Oh. เหมือนมึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ งั้นช่วยกูถือ อะไร เอ้าไหนบอกวันนี้จะเป็นคนใจดีอ่ะ เรื่องมากกว่าพีมเรื่องมากกว่าพีม You're so demanding, Tim. พีมฮะเบื่ออะไรวะจะลอยแม่กระทงอ่ะตามมา ลอย Diba? เป็นไง วงกูเล่นสนุกไหม นี่น่าเก่งมากเลยเนี่ย โอ้โหมันอยู่แล้วเพื่อน จริงใจมากกูว่างั้นแหละ แต่กูไม่เข้าใจมันเลยทำไมไม่ให้กูเป็นนักร้องนำวะ โอ้โห เป็นนักร้องว่าว่าคนดูอยู่กันหมดโอ้โหพูดอย่างนี้กูเสียพูดอย่างนี้กูเสียอ้าวแล้วนี่ทีมไปไหนไม่รู้อ่ะของไอทีไม่หายไปแล้วอ่ะทุกคนลอยกระทงกันหรือยังหรอยังไม่ได้ลอยเลยอ่ะคือลอยกันแล้วกูก็ลอยแล้วใช่โอ้ไม่สนุกเลยอยากไปลอยกระทงอ่ะไปลอยกระทงกับเพื่อนเต้ยหน่อยได้ไหมอ่ะพี่คิวเล่นดนตรีเสร็จแสดงว่าอย่างนี้ลอยกระทงใช่ไหมไปลอยกระทงกับเพื่อนเต้ยหน่อยนะทำไมกูต้องไปกับมึงอ่ะเป็นเพื่อนน้องไปหน่อยไม่เอาใจร้ายน้องไปลอยคนเดียวไม่ลอยไม่เอาไม่สงสารกันเลย ไปได้ Yan, good. เราแยกกันเลยนะใช่ป่ะเดี๋ยวไว้เจอกันดีกว่าไปเจอกันเดินลอยกันบายคิวไปเร็วร้านติดคิวเร็วเอาหนึ่งครับ40 บาทค่ะ ไม่ซื้ออ่ะ
เต้ไม่เอาเงินมา Yun lang. ซื้อเต้ได้ไหม ไม่มีเงินก็ไม่ต้องเอา Yun lang. Damot mo naman, เต้ย pare. ไม่ได้เอาเงินมาจริงๆอ่ะ งั้นเต้ยขอลอยกับพี่คิวได้ไหม ทำอะไรก็ทำแล้วแต่ Yun talaga yung tanging paraan eh. Oo. Yung wala siyang dalang pera para lang makipag-float kay Q. 'Di ba? Ano kaya naman ang hiniling, 'di ba, ni Q at saka ni Toey dito sa พ storyang อใจ ito? มึงแล้วเนาะ จ้านะจ๊ะกระทงจ้า เหลืออันสุดท้ายเหรอครับ เหลืออันนี้อันเดียวจ้า สวยนะ เท่าไหร่ครับ 300จ้า เดี๋ยวป้าลดให้อีกนะ นี่ครับ300 บาทใช่ไหมครับ ใช่จ้า Unahan ka na, ang tagal mo eh. ไม่ต้องทอนก็ได้ครับ แต่ว่าช่วยทำกระทงใหม่ให้ได้ไหมครับ ใบตองป้าหมดเลยนะลูก เหลือแต่ต้นกล้วยกับดอกไม้อะจ้า ยังไงก็ได้ครับ จ้า เดี๋ยวป้ารีบทำให้นะ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อยากได้เหรอ เปล่าไม่ได้อยากได้อะแค่ไม่ชอบเวลาคนอย่างมึงได้แต่ของดีๆอะ คนแบบกู มันทำไม เอ้า ก็นิสัยไม่ดี นิสัยไม่ดียังไง ให้พูดปะใจร้าย บ้าอำนาจอ่ะใครที่ไหนจะมาบอกว่าวันนี้จะใจดี1 วันฮะไม่ใช่คนปกติต้องเป็นคนไม่มีหัวใจ แล้วถ้ามีอ่ะ Yung bigla siyang nagulat, no? Yung bigla siyang nagulat. Ulitin nga natin yung part na yan. Oh, yung bigla siyang natigilan, kita ko dito eh. Oo. Not that usual, ha? มีอะไร มีใจอ่ะ Ay! ก็มีอยู่แล้วเพราะว่าคนบ้าอะไรไม่มีหัวใจไม่มีก็ Oo ตาย nga ดิ naman. May point, may point. ได้แค่นี้นะจ๊ะ ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับโอ้โหครับไป ขอบคุณครับ จ้า ขอบใจนะจ๊ะ มึงจะขำก็ท่องกูอีกนานไหม มึงก็ดูขนาดกระทงมึงดิ ทำไมมันขนาดนี้แล้วมันทำไมฮะ ปลาเขาก็น่ารักดี เหรอน่ารักเหรอน่ารักเหรอ น่ารักดี ไฟเย็นซอง 1ครับขอบคุณครับ นี่ครับ จะรอได้ยังกระทงอ่ะ มันคงอยากจะลงน้ำแล้วมั้ง หล่อไหมอะฮะเจ้าอยู่ตั้งหลายครั้งนี่สรุปกูหล่อไหม เฮ้ยเดี๋ยวมึงอธิษฐานก่อนทำแบบนี้
มึงว่ากระทงกูมันจะจมปะวะไม่จมหรอก นี่ของกูค่อยก่ออยู่ไง ไอ้ นี่ใจเย็นนี่ไง เฮ้ย สวยว่ะ ที่ต่อเลยที่ต่อเลยที่ต่อเลย เนี่ย ว่าเป็นลูกได้เห็นปะ Tandaan natin ha, na sa story na ito, hindi siya slave for just a day. 'Di ba? Hindi siya slave for just a day. I mean, for just a night lang, hindi siya slave. แน่ใจนะ 'Di ba? ว่าจะไม่ให้กูไปส่งที่บ้าน กูต้องขึ้นไปทำงานต่ออะ ดึกดื่นป่านนี้อะนะ ปกติของเด็กศิลปกรรม ถ้ามึงขึ้นไปดูนะเพื่อนกูยังอยู่เทียบเลย ห้องไหนอ่ะเดี๋ยวกูขึ้นไปส่งไหม ไม่ต้องหรอก วันนี้กูสนุกมากเลยนะ เมื่อก่อนกูไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้เลย ปกติพ่อแม่กูไม่ค่อยมีเวลาให้เท่าไหร่อ่ะ ก็จะมีแต่ฟ้างกับไอเบียร์นี่แหละ ที่คอยเล่นเป็นเพื่อนกูอะ ขอบคุณนะ จมูกมึงก็โด่งตามึงก็สวย หน้ามึงก็หล่อ Mata sa mata. Nakaganon eh, no? Wow! Oh my gosh, sorry. Wow! เราจะมีกันและกันไม่เปลี่ยนไปถึงแม้จะนานสักแค่ไหน Oh wow! Wow! เราจะมีกันและกันไม่เปลี่ยนไปคอยคำสัญญาทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมแบบนี้เสมอเป็นที่เป็นตลอดมา Grabe tong episode na to ha. What a episode. วันนี้พี่สนใจมีงานแกวอ่ะ ก็เดี๋ยวมึงเรียกนะมาดูงานศิลป์ แล้วรูปนั้นน่ะมึงวาดใหม่เสร็จยังวะ ยังไม่เสร็จอ่ะ มึงก็คงเจอกูไปอีกมาเลยดิ งานเพื่อนกูได้จัดแสดงทีเนี่ย ก็ต้องยินดีเลยถูกวะจอยเล่นเกมปะเกมราชา กูได้เลข1คิดว่าเลข2โอ้โหเยี่ยมเลข2กับเลข6หอมแก้มกันเลย Uh-oh. Oh my gosh. Marami pa tayong makukuha sa kwentong ito talaga. No? Oo. By the way, highway guys, alam nyo, it was so amazing na nakita natin tong episode na ito so far. And as what we've seen all throughout, it might be the best highlight for the series. Yung mga nangyari nga dito sa episode na ito. Number 1, yung kay Tan at saka kay Fang, na they started dating. Alam mo yun, ang daming naging maganda dito. It's not just because it's Krathong or Loy Krathong 2023, 'di ba? Or yung parang yung parang floating something, 'di ba? Yung floating parang floating festival ata nila yun, no? Doon sa Thailand. Paki-correct po ako sa comment section as we speak. Okay. So by the way, highway, as what we've seen also, it might be the best episode so far. Diba? Itong episode number 5. Pero I'm looking forward for what will happen next sa episode number 6. Alam nyo guys, ayaw ko lang kung nasa halfway na tayo ng storya. Hindi ko po ramdam kung nasa halfway tayo. But one thing is for sure, na-enjoy ko tong series na ito. Na-enjoy ko tong episode na ito. As long as it happens talaga. As long as it happens talaga dun sa
dun sa naging major situation nga ngayon dito sa episode na ito, di ba? Regarding the Loy Krathong, alam mo yun, yung Loy Krathong Fest. The Loy Krathong 2023. Also, alam mo yon, yung kay Pim at kay Foom, nakita na natin, yung kay Q at kay Towie, kay Tan at kay Fang. Ano pa ba ang susunod nating masasaksihan? Yan na nga ho mga friend, ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens, guys. Maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin sa ika-5 episode natin. Dito lang yan sa We Are Series. Ako po si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!